ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ทุกชุดธุรกิจให้เช่าเสื้อผ้ากำลังมาแรงในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจซึ่งธุรกิจให้เช่าเสื้อผ้ากำลังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องทั้งในกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใส่เสื้อผ้าสวยๆในโอกาสพิเศษเช่นงานแต่งงานงานรับปริญญาหรืองานเลี้ยงรวมไปถึงกลุ่มคนที่ต้องการลดการซื้อซ้ำลดขยะแฟชั่นและประหยัดเงินเจ้าของธุรกิจสามารถเริ่มต้นได้จากเสื้อผ้าที่ตัวเองมีอยู่หรือลงทุนซื้อเสื้อผ้าสวยๆจากแบรนด์ดังมาปล่อยเช่าโดยตั้งราคาต่อวันหรือแพ็กเกจรายสัปดาห์ก็ได้ธุรกิจนี้ทำได้ทั้งแบบออนไลน์และหน้าร้านเช่นเปิดร้านบน Instagram TikTok หรือแพลตฟอร์มให้เช่าโดยเฉพาะข้อดีของอาชีพนี้ต้นทุนเริ่มต้นต่ำเริ่มจากเสื้อผ้าของตนเองได้หรือรับบริจาคจากคนรอบข้างรายได้สม่ำเสมอเสื้อผ้า1ชุดสามารถให้เช่าได้หลายรอบไม่ต้องผลิตสินค้าเองใช้สินค้าที่มีอยู่แล้วและหมุนเวียนใช้งานได้ต่อเนื่องตอบโจทย์คนยุคใหม่ทั้งสายแฟชั่นและสายรักโลกต่างก็สนใจเช่าแทนซื้อไอเดียเพิ่มเติมในการต่อยอดเช่าเสื้อผ้าเฉพาะกลุ่มเช่นชุดแม่เจ้าสาวชุดเพื่อนเจ้าสาวชุดสูทผู้ชายชุดแฟนซีบริการสไตลิ่งแนะนำการแต่งตัวควบคู่กับการเช่าสมัครสมาชิก VIP ได้สิทธิ์เช่ารายเดือนแบบไม่จำกัดทำคอนเทนต์รีวิวชุดจริงผ่านโซเชียลเพิ่มความน่าเชื่อถือขยายบริการไปถึงการจัดส่งถึงบ้านพร้อมรับคืนความเสี่ยงและสิ่งที่ควรระวังเสื้อผ้าเสียหายหรือสูญหายต้องมีสัญญาและมัดจำความสะอาดต้องมีบริการซักแห้งซักอบอย่างมืออาชีพเทรนด์แฟชั่นเปลี่ยนเร็วต้องคัดเลือกเสื้อผ้าที่อยู่ได้นานและเป็นที่นิยมคู่แข่งมากขึ้นต้องมีจุดขายชัดเจนเช่นแบบหลากหลายราคาเข้าถึงง่ายหรือบริการที่โดดเด่นอาชีพเปิดให้เช่าเสื้อผ้าเป็นทางเลือกใหม่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่รักแฟชั่นแต่ต้องการประหยัดและรักโลกโดยต้นทุนเริ่มต้นที่ไม่สูงเสื้อผ้า1ชุดสามารถสร้างรายได้หลายรอบอีกทั้งยังสามารถต่อยอดบริการได้หลากหลายอย่างไรก็ตามผู้ประกอบการต้องวางแผนเรื่องการดูแลสินค้าการตลาดและการบริหารความเสี่ยงให้ดีธุรกิจนี้ไม่ใช่แค่ปล่อยเช่าเสื้อผ้าแต่คือการสร้างประสบการณ์แฟชั่นที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนหากทำอย่างมืออาชีพก็มีโอกาสเติบโตได้ไกลในโลกแฟชั่นยุคใหม่